สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาชวนถักกระเป๋าสะพายด้านข้างใบเล็กๆลายไทยโดยวิธีที่ง่ายๆนะคะวันนี้จะใช้เชือกร่มเส้นขนาด 1.8 มิลนะคะถักกับเข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 5ใครมีเข็มหรือไหมไซส์อื่นก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะเริ่มต้นให้เราถักโซ่ขึ้นมาเท่ากับความกว้างของกระเป๋านะคะทำห่วงแบบนี้แม่แต่นับตรงนี้เป็นโซ่ที่1นะคะใบนี้แม่แต่จะถักไซส์เล็กนะคะเอาไว้ใส่มือถือและของเล็กๆน้อยๆก็จะถักโซ่ขึ้นมา25โซ่ค่ะแต่ถ้าใครต้องการไซส์ใหญ่ขึ้นก็สามารถเพิ่มโซ่ขึ้นมาได้อีกนะคะถักมาได้25โซ่นำมาวัดดูว่าได้ความกว้างของกระเป๋าตามที่เราต้องการไหมนะคะวัดแล้วแม่แต่ได้15เซนติเมตรหรือประมาณ6นิ้วนะคะต่อไปในแถวแรกเราจะถักกลับด้วยลายควักธรรมดานะคะเริ่มต้นกลับมาถักที่โซ่ที่2นะคะถักกลับด้วยลาย X หรือลายควักธรรมดาโซ่ละ1ครั้งนะคะถักแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยนะคะเดี๋ยวขอข้ามคลิปส่วนที่ขั้นตอนที่ซ้ำกันไปนะคะเมื่อเราถักมาจนสุดแถวที่โซ่สุดท้ายให้เราถักควักธรรมดาหรือถัก X ลงไป3ครั้งค่ะจากนั้นก็ถักควักธรรมดากลับหลักละ1ครั้งนะคะตรงนี้เป็นปลายไหมที่เราเริ่มต้นถักโซ่เราก็ถักรวบปลายไหมไปได้เลยนะคะถักหลักละ1ครั้งไปจนถึงหลักสุดท้ายของแถวเลยค่ะเมื่อถักมาจนสุดแถวนะคะตรงนี้จะเป็นหลักสุดท้ายที่เราจะถักลงไปซึ่งมีโซ่1ที่เราเริ่มต้นและควักธรรมดา1ครั้งแล้วนะคะก็ถักลงไปอีก1ครั้งรวมแล้วจะเป็น3หลักในโซ่นี้นะคะจากนั้นต่อไปขึ้นแถวที่2เราจะถักควักธรรมดาวนต่อไปได้เลยนะคะตรงนี้เราไม่ต้องลดห่วงเพื่อเชื่อมติดแถวนะคะถักควักธรรมดาลงไปบนหลักแรกเลยค่ะจากนั้นก็ถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งวนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะแถวที่2หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะถักวนไปจนครบรอบแถวเลยค่ะเมื่อถักวนมาจนครบรอบที่2แล้วนะคะต่อไปในรอบที่3เราจะถักลายหยดน้ำเล็กหรือลายไทยนะคะหลักแรกให้ถักควักธรรมดาตามปกติในหลักที่2ให้เราแทงเข็มผ่าน2เส้นที่อยู่ข้างหน้าหลักนะคะ
จากนั้นเกี่ยวไหมผ่าน2เส้นแล้วถอดเข็มผ่าน2ห่วงบนเข็มค่ะตรงนี้ถือเป็นลายหยดน้ำ1ลายนะคะหลักต่อไปถักควักธรรมดาสลับกับการถักลายหยดน้ำนะคะถักควักธรรมดาสลับกับหยดน้ำแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวในแถวที่1หน้าตาของลายจะออกมาแบบนี้นะคะเมื่อเราถักวนมาจนครบรอบแถวตรงนี้จะไม่ลงตัวนะคะเราก็จะถักลายหยดน้ำลงไปบน X ที่เหลือเลยนะคะจากนั้นก็ถักควักธรรมดาตรงหลักถัดไปขึ้นแถวที่2เราจะถักลายหยดน้ำลงไปบน X นะคะแล้วก็ถัก X ลงไประหว่างลายหยดน้ำค่ะถักสลับกันไปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะลายหยดน้ำจะเป็นลายที่ถักง่ายแต่ลายของชิ้นงานที่ได้ออกมาจะสวยเรียบหรูดีนะคะเราก็ถักซ้ำๆแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเดี๋ยวจะถักให้ดูในการขึ้นแถวใหม่แถวที่3อีกรอบนึงนะคะแถวที่2หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ค่ะตัวลายหยดน้ำจะอยู่สลับวางกันนะคะให้เราถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวค่ะข้ามคลิปมาตอนที่ถักได้ครบรอบแถวที่2แล้วนะคะต่อไปขึ้นแถวที่3เราก็จะถักวนต่อไปเลยโดยลายหยดน้ำของเราจะอยู่บน X ที่อยู่ระหว่างลายหยดน้ำนะคะซึ่งตำแหน่ง X จะอยู่ระหว่างลายหยดน้ำของแถวใหม่กับแถวเดิมนะคะลายก็จะสลับวางกันโดยอัตโนมัตินะคะเราก็ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวและถักวนขึ้นไปเรื่อยๆจนได้ขนาดความสูงตามที่เราต้องการนะคะลายก็จะอยู่แนวเฉียงๆแบบนี้นะคะเมื่อถักขึ้นมาได้ขนาดความสูงตามที่เราต้องการนะคะก็ถักไปแล้วก็ลองวัดดูด้วยก็ได้นะคะว่าได้ความสูงตามที่ต้องการหรือยังใบนี้แม่แต่จะถักให้สูง15เซนหรือประมาณ6นิ้วนะคะจากนั้นในแถวสุดท้ายแม่แต่จะใช้วิธีถักควักธรรมดาวนไปอีก1รอบนะคะ
เมื่อถักควักธรรมดาวนมาจนครบรอบแถวขั้นตอนต่อไปเราจะถักสายขึ้นไปเลยนะคะโดยจะเริ่มต้นที่ตำแหน่งที่อยู่ด้านข้างของกระเป๋านะคะเป็นตำแหน่งนี้นะคะเราก็ถักควักธรรมดาลงไป2ครั้งในหลักเดียวค่ะจากนั้นให้เราหมุนชิ้นงานมาอีกฝั่งหมุนวนขวานะคะเราจะต้องหมุนในทิศทางเดียวกันตลอดฉะนั้นจำไว้นะคะว่าเราหมุนไปด้านไหนใบนี้เราหมุนวนขวาหรือตามเข็มนาฬิกานะคะจากนั้นข้ามหลักตรงนี้ไป1หลักแทงเข็มลงในหลักที่2แบบนี้นะคะแล้วถักควักธรรมดาค่ะหมุนชิ้นงานวนขวาด้านเดิมนะคะจากนั้นเราจะแทงเข็มผ่าน2เส้นที่อยู่ด้านข้างหลักค่ะเกี่ยวไหมผ่าน2เส้นจะมีห่วงบนเข็ม2ห่วงให้เราถอดเข็มนะคะแล้วหมุนชิ้นงานมาด้านเดิมนะคะแทงเข็มผ่าน2เส้นเหมือนเดิมเลยนะคะจากนั้นถอดเข็มผ่าน2ห่วงค่ะหมุนวนและถักซ้ำในลักษณะเดิมเลยนะคะให้ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนได้ขนาดความยาวของสายตามที่เราต้องการเลยนะคะลายของสายกระเป๋าจะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะมีความแข็งแรงทนทานดีมากนะคะเมื่อถักมาได้ความยาวของสายตามที่เราต้องการแล้วต่อไปเราจะถักติดกับสายกระเป๋านะคะแบ่งครึ่งกระเป๋าแล้วถักลงที่ตำแหน่งด้านข้างของกระเป๋านะคะแทงเข็มถักควักธรรมดา1ครั้งจากนั้นย้อนมาถักควักธรรมดาข้างหน้าหลักแล้วเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงเลยนะคะตัดไหมและเก็บปลายไหมเลยค่ะ สำเร็จแล้วค่ะกระเป๋าสะพายด้านข้างลายไทยใบเล็กๆน่ารักของเรานะคะถักได้ง่ายมากใช้เวลาไม่นานและมีความสวยเก๋ไม่ซ้ำใครสามารถถักใช้เองได้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะถักตามกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นำมาฝากแค่นี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ